ถ้าพูดถึงโค้งผาแดงเพื่อนๆที่อยู่ชลบุรีหรือใครที่เคยผ่านศรีราชาชลบุรีอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้กันนะครับเพราะที่นี่มีเรื่องเล่ามากมายและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเคยได้ยินมาเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ครับจะเป็นยังไงไปลองฟังกันดูครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับโค้งผาแดงจังหวัดชลบุรีอยู่บนเส้นทางหมายเลข3จากอ่าวอุดมมุ่งหน้าไปยังศาลปู่เจ้าสมิงดำศรีราชาในสมัยก่อนบริเวณโค้งมีไฟตามทางค่อนข้างน้อยและก่อนเข้าโค้งมีทางตรงเป็นเส้นยาวซึ่งคนที่ขับมาด้วยความเร็วจากทางตรงก็อาจจะลืมชะลอจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะเวลาตอนกลางคืนโค้งผาแดงนี้นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันมีคนร่ำลือถึงประสบการณ์ความน่ากลัวสยองขวัญกันมากจนชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าโค้งร้อยศพส่วนเรื่องราวหลอนๆที่ผมได้ยินมาก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันจากคนที่อ้างว่าเคยขับรถผ่านเส้นทางนี้ในช่วงดึกๆแล้วปรากฏเห็นอะไรแปลกๆบางคนเล่าว่าเจอเป็นเงาคนดำๆวิ่งข้ามถนนหรือบางทีก็เห็นว่าเป็นช้างเป็นม้ารวมถึงหมาดำตัวใหญ่ๆวิ่งตัดหน้าก็ยังมีทำให้รถเกิดอุบัติเหตุไปแล้วก็มากส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในตอนนี้เป็นประสบการณ์ของคุณแจ็คที่เรียกได้ถึงขนาดว่าต้องเสียเพื่อนไปเลยทีเดียวไปติดตามฟังกันได้เลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนโดยครั้งนั้นคุณแจ็คได้ไปวิ่งงานที่จังหวัดชลบุรีและขากลับประมาณตี 2ได้ขับรถผ่านโค้งแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าโค้งผาแดงหรือที่หลายคนมักเรียกกันว่าโค้งร้อยศพ ซึ่งทุกครั้งที่คุณแจ็คต้องขับผ่านโค้งนี้เขาจะชะลอรถทุกครั้งเพราะเนื่องจากว่าเป็นโค้งอันตรายและยังเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากในวันนั้นเขาขับรถมาตามทางตรงโดยก่อนจะถึงทางโค้งมันจะเป็นทางตรงและจะมีโชว์รูมรถอยู่โชว์รูมหนึ่งบริเวณข้างทางระหว่างนั้นคุณแจ็คพยายามวิ่งอยู่บนเลนซ้ายสุดจู่ๆก็มีรถวิ่งแซงขึ้นมาทางขวาแล้วรถคันนั้นก็แซงไปอยู่ๆก็หักตกลงไปที่ร่องกลางถนนคุณแจ็คเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับงงมากคิดว่านี่มันเกิดอะไรกันขึ้นแต่ไม่ได้จอดรถลงไปดูหรือคิดจะลงไปช่วยแต่อย่างใดเพราะตอนนั้นถนนมันเปลี่ยวมากและน่ากลัวมากๆแถมยังมีรถของคุณแจ็คอยู่แค่คันเดียวจึงไม่กล้าที่จะจอดพอกลับไปถึงกรุงเทพคุณแจ็คก็ได้แต่นั่งคิดว่ารถคันนั้นเมื่อคืนเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะนึกสงสารแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไปได้มากกว่านั้นพอมาวันหนึ่งคุณแจ็คก็มีธุระจำเป็นจะต้องกลับไปที่ชลบุรีอีกครั้งพอทำธุระที่นั่นเสร็จขากลับคืนนั้นยังโชคดีหน่อยที่เขาไม่ได้กลับมาคนเดียวแต่เขามีเพื่อนผู้ชายที่เป็นเซลล์ขายรถชื่อว่าโอนั่งคู่มากับเขาด้วยระหว่างทางทั้งคู่ก็พูดกันมาในรถเวลานั้นน่าจะประมาณตี 2แล้วซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับวันนั้นที่คุณแจ็คเห็นอุบัติเหตุพอใกล้ถึงโค้งผาแดงเพื่อนของคุณแจ็คที่นั่งมาด้วยได้ถามว่าศาลข้างหน้านั่นคือศาลอะไรคุณแจ็คก็ตอบไปว่าโค้งเนี้ยเป็นโค้งอันตรายจะมีรูปปั้นเสือใหญ่อยู่แล้วที่เนี่ยจะมีหนังฉายเกือบทุกวันเพราะชาวบ้านที่เขาบนไว้แล้วได้ก็เลยกลับมาแก้บนกันเพื่อนของคุณแจ็คจึงได้พูดว่าถ้าภายใน2 ปีนี้ถ้าข้าได้เป็นผู้จัดการนะข้าจะเอาเลือดมาถวายให้โค้งนี้เลยคุณแจ็คได้ฟังก็ถามกลับไปว่าและเองจะเอาเลือดที่ไหนไปถวายเพื่อนก็ตอบกลับมาว่าคือเลือดข้านี่แหละซึ่งเวลานั้นคุณแจ็คถึงกับอึ้งที่เพื่อนพูดอะไรแปลกๆแบบนั้นแต่ก็ไม่อยากขัดอะไรเนื่องจากเรื่องแบบนี้ถ้าคนไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อช่วงรถจะถึงโค้งผาแดงคุณแจ็คบอกกับตัวเองว่าถ้าวันนี้เจออีกแสดงว่าโค้
ค้งนี้มีจริงเฮี้ยนจริงในแบบที่เขาลือกันอย่างแน่นอนแล้วจึงค่อยๆชะลอรถวิ่งอยู่ที่เลนซ้ายแบบเดิมแล้วช่วงเวลานั้นก็ได้มีรถคันหนึ่งเร่งแซงขึ้นมาที่เลนขวาซึ่งเท่าที่ดูด้วยสายตาเขาน่าจะขับมาด้วยความเร็วที่ประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นจะได้ปรากฏว่าพอรถคันนั้นขับมาใกล้ๆจะถึงโค้งอยู่ดีๆรถก็ฉลับแล้วตกลงไปล่องกลางถนนอีกแล้วคุณแจ็คกับเพื่อนที่นั่งมาด้วยต่างตกใจมากแล้วคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่ารถคันนั้นขับมาอยู่ดีๆแถมครั้งนี้ยังเห็นแบบเดียวกันกับเมื่อไม่กี่คืนก่อนที่เพิ่งจะเจอมาด้วยเหตุการณ์ในคืนนั้นก็ผ่านไปหลังจากนั้นอีกประมาณ1 ปีเพื่อนของคุณแจ็คก็ได้เป็นผู้จัดการจริงๆซึ่งในตอนนั้นคุณแจ็คก็งงมากเพราะตอนนั้นอายุของเพื่อนเพิ่งจะแค่28 ปีเองก็ได้เป็นผู้จัดการแล้วจนในวันหนึ่งแฟนของเพื่อนคุณแจ็คได้โทรมาบอกว่าพี่แจ็คพี่โอรถคว่ำตอนนี้อยู่โรงพยาบาลที่ชลบุรีพอคุณแจ็ครู้เรื่องอีกวันก็ได้ขับรถไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแล้วถามกับเพื่อนว่าเรื่องมันเป็นมายังไงถึงได้เกิดอุบัติเหตุได้เพื่อนก็ไม่พูดอะไรเลยแต่คุณแจ็คก็สังเกตได้ว่าคล้ายๆเพื่อนจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณแจ็คจนกระทั่งถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลในวันนั้นคุณแจ็คก็ได้มารับเพื่อนกลับกรุงเทพด้วยโดยระหว่างทางที่ขับรถกลับมานั้นเพื่อนก็พูดขึ้นมาว่าแจ็คข้ามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังวันที่ข้าประสบอุบัติเหตุนั้นข้าขับรถกลับจากพัทยาจะเข้ากรุงเทพตอนนั้นเวลาประมาณ2 ทุ่มข้าขับรถมาคนเดียวบนถนนไม่มีรถเลยก่อนจะถึงโค้งอีกสักประมาณ1-2 กิโลนี่แหละอยู่ๆข้าก็เห็นคนเดินอยู่2 ข้างทางเหมือนเรียงแถวกันยาวมากทุกคนใส่ชุดสีดำเหมือนกันหมดและในวันนั้นก็ไม่มีไฟทางเลยพอขับมาจนใกล้จะถึงโค้งคนหัวแถวที่เห็นเดินอยู่มันก็เริ่มจะล้ำเข้ามาในเส้นกลางถนนเรื่อยๆข้าก็เลยจอดรถและในกลุ่มนั้นมีคนหนึ่งเหมือนกำลังถือโลงแห่งานศพอยู่ด้วยใกล้กันมีเด็กผู้หญิงถือรูปอยู่ข้างหน้าแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามามองข้าตอนนั้นข้ายังเห็นรูปอยู่ในมือเด็กปรากฏว่าคนในรูปนั้นเป็นรูปข้าเองตอนนั้นข้ากลัวมากคิดว่าที่เจอนั้นคงไม่ใช่คนแน่ๆจึงรีบถอยรถแล้วมันก็เกิดเสียหลักตกลงไปในร่องกลางถนนจนคว่ำคุณแจ็คเมื่อได้ฟังเพื่อนเล่าแล้วก็ขนลุกแล้วได้ถามเพื่อนต่อไปว่ามองเห็นวันมรณะในรูปหรือเปล่าเพื่อนก็ตอบกลับมาว่า21 ธันวาคุณแจ็คก็พูดว่าวันเกิดเองวันเกิดข้าถูกแต่ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าจะตายวันที่21 ธันวาเหตุการณ์นี้ก็ได้ผ่านไปพร้อมคำถามในใจของคุณแจ็คว่าเรื่องแบบนี้มันจะเป็นไปได้เหรอพอถึงวันที่21 ธันวามาถึงจริงๆเพื่อนที่ชื่อโอได้โทรมานัดเพื่อนทุกคนที่รู้จักรวมถึงตัวคุณแจ็คด้วยว่าให้มาฉลองวันเกิดที่บ้านจนถึงเวลา4 ทุ่มของวันที่21ในขณะที่ดื่มเหล้ากันอยู่นั้นเพื่อนที่ชื่อโอก็ได้หยิกขาคุณแจ็คและพูดด้วยน้ำเสียงที่ดีใจว่าข้าไม่ตายแล้วเวลาผ่านไปเกือบ5 ทุ่มเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานเริ่มทยอยกันกลับคุณแจ็คก็เลยขอตัวกลับบ้านแต่พอขับรถออกมาได้ไม่ถึง15 นาทีแฟนของเพื่อนก็ได้โทรมาหาบอกว่าพี่โอหกล้มในห้องน้ำหัวไปฟาดกับที่วางสบู่เลือดออกเต็มห้องน้ำเลยคุณแจ็คเลยรีบวนรถกลับไปหาเพื่อนทันทีพอไปถึงบ้านเพื่อนก็เห็นพ่อตาของเพื่อนได้อุ้มเพื่อนออกมาในลักษณะคอพับเลือดไหลไม่หยุดคุณแจ็คคิดในใจว่าคงไม่รอดแน่จากนั้นก็รีบนำไปส่งโรงพยาบาลและเพื่อนคนนั้นก็ได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจริงๆตรงกับสิ่งที่เพื่อนเล่าว่ามันจะตายในวันที่21เป๊ะเลยเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้คุณแจ็คเชื่อโดยสนิทใจว่าเรื่องแบบนั้นมันมีอยู่จริงๆและทุกครั้งที่เขาไปธุระและทุกครั้งที่เขามีธุระที่จะต้องเดินทางผ่านโค้งผาแดงแห่งนี้อีกเขาไม่ลืมที่จะยกมือไหว้
นับจากนั้นเป็นต้นมาสำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมก็มองอยู่2ประเด็นคือ 1. เรื่องความเชื่อและก็เรื่องความประมาทในด้านเรื่องความเชื่อนั้น เราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมีความเชื่อเหมือนเราได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อเราก็ไม่ควรพูดลบหลู่ดูหมิ่นหรือไปว่าร้ายความเชื่อของคนอื่นนะครับส่วนเรื่องการใช้รถใช้ถนนทุกครั้งเราควรจะต้องมีสติทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้เสมอก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ